รั่งคนหนึ่งนั่งดูคลิปเด็กเล่นกีตาร์อยู่เฉยๆดูไปได้ครึ่งคลิปจู่ๆต้องกดหยุดลุกไปคว้ากระดาษกับดินสอมาจดเพราะความคิดมันผุดขึ้นมาในหัวพร้อมกัน20เรื่องเขาบอกเองเลยว่าต้องรีบจดไม่งั้นลืมแล้วขอสรุปให้เหลือแค่ 2-3 ข้อพอคลิปนั้นคือคลิปเด็กหญิงวัย10 ขวบซัดเพลงที่คนเล่นกีตาร์ทั้งโลกยกให้เป็นเพลงโหดที่สุดเพลงหนึ่งชื่อเพลง Through the Fire and Flames ของวง Dragon Force เด็กคนนั้นคือน้องเนเน่รอยัลเด็กภูเก็ตบ้านเราที่ตอนนี้ไปยืนอยู่บนเวทีอเมริกา Got Talent แต่สิ่งที่ทำให้คลิปนี้น่าเล่ากว่าคำชมคือพอสาวไปถึงต้นตอของเพลงนี้ปุ๊บมันพาไปเจอความจริงเรื่องเงินก้อนหนึ่งที่คนทั้งวงการเข้าใจผิดกันมา20ปีเจ้าของคลิปชื่อเจสันดามิโกเป็นนักดนตรีสายบลูส์ร็อกจากเมืองลาลีรัฐนอร์ทแคโรไลนาคลิปที่ปล่อยล่าสุดมียอดราว 16,000 วิวตัวเขาเองบอกในคลิปว่านี่เป็นคลิปดูปฏิกิริยาตัวที่2ของเขาที่ทำกับนักกีตาร์คนนี้ตัวแรกคือตอนดูโชว์เพลงของวง Muse บนเวทีอเมริกา Got Talent แล้วมันดังเกินคาดคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะจนเขาบอกว่าแทบไม่เชื่อแล้วในคอมเมนต์นั่นแหละที่คนแห่กันบอกว่าพี่ต้องไปดูตอนแก10 ขวบเล่นเพลงมังกรนะเขาเลยกลับไปขุดคลิปเก่ามาดูคุณผู้ชมครับทางฝั่งของตัวเจสันเนี่ยเขาไม่ใช่คนดูคลิปเล่นๆนะฮะประวัติเขาคือเริ่มเล่นเปียโนตั้งแต่3 ขวบตีกลองตอน4 ขวบแล้วมาหัดกีตาร์เองตอน9 ขวบตอนอายุ15เป็นสมาชิกอายุน้อยที่สุดของวงแจ๊สมหาวิทยาลัยดุ๊กเคยขึ้นเวทีร่วมกับ BB King กับบัดดี้กายได้รางวัลดนตรีของรัฐมา2 ครั้งแถมยังไปโผล่บทเล็กๆในหนังของมาร์ตินสกอร์เซซีเรื่อง The Irishman อีกคนแบบนี้นั่งจดโพยตอนดูคลิปเด็ก10 ขวบมันก็บอกอะไรได้พอสมควรแล้วมันมีจุดสะดุดอยู่จุดหนึ่งคือชื่อคลิปกับที่เขาเอ่ยในคลิปเขาไปเรียกชื่อมายานีลากันตันซึ่งเป็นเด็กอัจฉริยะกีตาร์อีกคนจากเมืองเจนไนประเทศอินเดียคนละคนกันเลยนะฮะตัวมายาเป็นสายเมทัลเหมือนกันขึ้นเวทีเดียวกันนี้เมื่อปีคศ2024ตอนนั้นอายุ10 ขวบเล่นเพลงของวง Papa Roach ในรอบคัดตัวแล้วไปเล่น Master of Puppets ของ Metallica ในรอบต่อมาก่อนจะตกรอบก่อนรองชนะเลิศส่วนคลิปที่เจสันเปิดดูทั้ง2 คลิปทั้งเพลงของ Muse บนเวทีและคลิปเด็ก10 ขวบเล่นเพลงมังกรอันนั้นคือน้องเนเน่ของเราชัดๆแล้วมันบอกอะไรเราล่ะผมมองว่ามันบอก2 อย่างพร้อมกันอย่างแรกคือพอฝรั่งมองมาทางเอเชียเด็กสาวถือกีตาร์ซัดเมทัลเนี่ยมันเริ่มกลายเป็นหมวดเดียวกันในหัวเขาไปแล้วชื่ออาจสลับได้แต่หมวดนี้มีจริงอย่างที่2คือน่าคิดกว่านั้นคนดูคลิปเป็นหมื่นๆไม่มีใครสับสนเพราะเขาดูมือดูหน้าดูสตูดิโอที่บ้านแล้วรู้ทันทีว่าใครนั่นแปลว่าน้องเนเน่มีสิ่งที่นักดนตรีอยากได้ที่สุดไปแล้วอย่างหนึ่งคือคนจำภาพได้ก่อนจำชื่อทีนี้มาถึงสิ่งที่เขาจดไว้บนกระดาษข้อแรกที่ตัวเจสันหยิบขึ้นมาพูดคือคำถามว่ามันเพอร์เฟกต์ไหมแล้วเขาตอบเองว่าไม่มีโน้ตที่ไม่เนียนอยู่บ้างแต่เขาย้อนถามกลับว่าแล้วจะเอาอะไรมาวัดคำว่าเพอร์เฟกต์ล่ะเพราะสิ่งที่เขาเห็นคือมือเด็ก10 ขวบมือนึงกางนิ้วอยู่บนคอกีตาร์ขนาดผู้ใหญ่เต็มตัวสเกล25 นิ้วครึ่งซึ่งระยะห่างระหว่างช่องมันถูกออกแบบมาเผื่อมือผู้ใหญ่ไม่ได้เผื่อมือเด็กประถมเขาบอกตรงๆว่าคนรุ่นเขาหรือแก่กว่าเขาที่จับกีตาร์มาหลาย10 ปีก็ยังทำแบบนั้นไม่ได้จุดนี้สำคัญนะครับเพราะสิ่งที่คนเล่นดนตรีเป็นเขาไม่ได้ฟังว่าเพราะไหมเขาฟังว่ามือมันสั่งได้เร็วแค่ไหนสมองสั่งไปที่นิ้วแล้วนิ้วไปถึงตรงนั้นทันหรือเปล่าซึ่งอันนี้ซื้อไม่ได้ลัดไม่ได้ต้องนั่งซ้อมเอาอย่างเดียวตัวเจสันเองพูดถึงชั่วโมงซ้อมหลักหมื่นชั่วโมงซึ่งเป็นคำที่คนชอบพูดกันแต่คนคิดทฤษฎีตัวจริงคือดร.แอนเดอร์ส อีริกเซนเคยออกมาบอกเองว่าเลขหมื่นชั่วโมงมันถูกเล่าจนง่ายเกินไปของจริงไม่ได้อยู่ที่นับชั่วโมงแต่อยู่ที่ตอนซ้อมนั้นซ้อมแบบไล่จี้จุดที่ตัวเองทำไม่ได้หรือเปล่านั่งเล่นเพลงที่เล่นได้อยู่แล้ว 3,000 ชั่วโมงก็ไม่ไปไหนคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะมันเหมือนกวาดบ้านทุกวันแต่ไม่เคยยกโซฟาขึ้นดูข้างใต้เลยเอาล่ะทีนี้มาถึงเรื่องที่ผมว่าแรงที่สุดของวันนี้เจสันเล่าถึงเกมกีตาร์ฮีโร่เขาเกิดปีคศ1994เพื่อนหิ้วเกมภาค2มาเล่นที่บ้านช่วงปีคศ2006ถึง2007เขาบอกว่าเกมนี้แหละที่ปลุกร็อกแอนด์โรลกลับมาเด็กอเมริกันรุ่นนั้นรู้จักเพลงร็อกดีๆจากเกมแล้ววง Dragon Force ก็เปรียบเหมือนบอสตัวสุดท้ายของเกมก่อนหน้านั้นแทบไม่มีใครรู้จักวงนี้พอโผล่ในเกมปุ๊บดังทั้งโลกและเขาก็สรุปตามที่คนพูดกันมา20 ปีว่าการได้อยู่ในเกมเนี่ยมันดูแลอาชีพและค่าลิขสิทธิ์ของวงไปได้ตลอดชีวิตตรงนี้แหละที่ของจริงมันคนละเรื่องเลยตัวเลขฝั่งเกมก่อนเกมกีตาร์ฮีโร่ภาค3ที่เอาเพลงนี้ไปใส่เป็นเพลงปลดล็อกตัวสุดท้ายออกขายปลายปีคศ2007กลายเป็นเกมเดี่ยวเกมแรกในโลกที่ทำรายได้ทะลุ$1,000 ล้านคิดเป็นเงินไทยที่เรทวันนี้ราว33 บาทต่อดอลลาร์ก็ตกราว 33,000 ล้านบาทเฉพาะยอดขายปลีกในอเมริกาอย่างเดียวก็$830 ล้านหรือประมาณ 27,000 ล้านบาททีนี้ฝั่งวง
เฮอร์แมนลีมือกีตาร์ของวงเนี่ยเคยออกมาเล่าเองผ่านคลิปสั้นในช่องของเขาว่าเกมกีตาร์ฮีโร่จ่ายค่าใช้เพลงให้วงเป็นเงินก้อนเดียวจบจ่ายครั้งเดียวไม่ใช่ส่วนแบ่งรายเกมเขาบอกว่าเท่าที่จำได้น่าจะไม่ถึง $3,000 อาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำไม่ถึง 3,000 นะครับไม่ถึง 3,000 คิดเป็นเงินไทยก็ไม่ถึง 100,000 บาทแล้วเงินก้อนนั้นยังต้องหารกันในวงหลายคนหักให้ผู้จัดการหักให้ค่ายเพลงหักให้บัญชีอีกเขาบอกเองว่าสุดท้ายแทบไม่เหลืออะไรโอ้โหคือเกมทำเงิน 30,000 กว่าล้านบาทคนแต่งเพลงที่เป็นด่านสุดท้ายของเกมได้ไปไม่ถึงแสนมันเหมือนช่างเขียนป้ายที่รับจ้างวาดป้ายหน้าร้านไปวันเดียวแล้วร้านนั้นขายดีไปอีก10 ปีช่างก็ได้ค่าแรงวันนั้นวันเดียวจริงๆเอาล่ะกลับเข้าเรื่องแต่ประเด็นคือของที่วงได้จริงมันไม่ได้อยู่ในซองค่าตัวไงครับมันอยู่ที่คนรู้จักอัลบั้มชุดที่มีเพลงนี้ก่อนเกมออกขายในอเมริกาไป160,000 กว่าแผ่นพอเกมออกปุ๊บยอดสะสมไต่ไปเกือบ400,000 แผ่นยอดโหลดเพลงนี้แบบดิจิทัลจากที่เคยไม่ถึง 2,000 ครั้งต่อสัปดาห์กระโดดเป็นเกือบ 40,000 ครั้งในสัปดาห์เดียวช่วงปลายเดือนธันวาคมปีนั้นแล้วเพลงนี้ก็ไปได้แผ่นเสียงระดับแพลตินัมในเวลาต่อมาตัวเฮอร์แมนเล่าว่าค่ายโทรมาบอกว่าขายดีจนตั้งตัวไม่ทันแล้วทัวร์รอบถัดมาวงได้ขึ้นเวทีเทศกาลใหญ่ก่อนวงระดับ Slipknot กับ Disturbed พูดง่ายๆก็คือเกมไม่ได้จ่ายเงินให้วงเกมจ่ายคนดูให้วงแล้ววงเอาคนดูก้อนนั้นไปแปลงเป็นตั๋วคอนเสิร์ตเป็นแผ่นเป็นเสื้อเองอันนี้แหละคือกลไกธุรกิจดนตรีกลางยุค 2000 ที่คนขายเพลงเริ่มขายแผ่นไม่ได้แล้วเพราะโหลดกันฟรีเพลงเลยกลายเป็นของแจกเพื่อไปเก็บเงินปลายทางแทนแล้วเกมกับหนังโฆษณาก็กลายเป็นช่องทางแจกที่ทรงพลังที่สุดน่าสนใจว่าตัวเฮอร์แมนเองก็เคยแย้งเบาๆว่าอย่ายกความดีให้เกมทั้งหมดเพราะกว่าวงจะได้เซ็นสัญญาเขาก็ไปยืนดักคนค่ายเพลงหลังเวทีเทศกาลที่เยอรมนียัดแผ่นเดโมใส่มือแบบโบราณนั่นแหละและคุณผู้ชมครับวงจรนี้กำลังจะกลับมาอีกรอบเพราะทีมผู้สร้างเกมกีตาร์ฮีโร่ชุดเดิมกลับมารวมตัวกันใหม่เมื่อกลางปีที่แล้วแล้วเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ก็เพิ่งประกาศเกมใหม่ชื่อ Stage Tour มีกีตาร์พลาสติกให้ถือเหมือนเดิมกำหนดออกปลายปีนี้ถ้าเกมนี้เปิดตัวแล้วดังเพลงไหนที่ถูกเลือกใส่ในเกมผมว่าคนทั้งโลกจะรู้จักภายใน2 สัปดาห์เหมือนที่เพลงมังกรเคยเป็นมาแล้วทีนี้ย้อนกลับมาบ้านเราเรื่องนี้มันเกี่ยวกับพ่อแม่คนไทยตรงไหนเกี่ยวตรงที่พอคลิปเด็ก10 ขวบซัดเพลงระดับนี้ไหลเข้าไทม์ไลน์ทุกวันสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆคือพ่อแม่จำนวนไม่น้อยจะเริ่มคิดว่าลูกเราก็น่าจะได้แล้วก็เดินไปซื้อกีตาร์ไฟฟ้ากับตู้แอมป์ซึ่งของชุดพอใช้ได้ก็หลักหมื่นบาทขึ้นไปยังไม่นับค่าเรียนรายเดือนที่โรงเรียนดนตรีในห้างอีกแต่ผมอยากให้ดูของจริงตรงหน้าน้องเนเน่เนี่ยไม่ได้มาจากสายนั้นเลยบ้านไม่มีนักดนตรีหัดเองดูจากคลิปใน YouTube แล้วเอาไปลองเล่นที่ตลาดนัดจนมือหนาคือมันไม่ใช่เส้นทางที่จ่ายเงินแล้วซื้อได้มันเป็นเส้นทางที่ต้องมีเด็กคนหนึ่งที่อยากเล่นมากพอจะนั่งไล่โน้ตเดิมเป็น100 รอบโดยไม่มีใครดูส่วนพ่อแม่มีหน้าที่แค่ไม่ไปเบรกกับหาที่เล่นและต้องพูดกันตรงๆอีกอย่างว่าเมทัลหรือ power metal เนี่ยมันเป็นแนวที่โหดกับร่างกายข้อมือนิ้วหลังแล้วก็หูของเด็กถ้าจะดันลูกไปทางนี้ต้องมีคนคุมท่าคุมเวลาซ้อมคุมระดับเสียงในหูฟังด้วยไม่ใช่ปล่อยให้ซ้อมวันละ6 ชั่วโมงเพราะอยากให้ทันคลิปที่เห็นในจอเอาล่ะประเด็นนี้พอแค่นี้รวมความแล้ววันนี้เราได้เห็น2 อย่างซ้อนกันอย่างแรกคือนักดนตรีอาชีพชาวอเมริกันคนหนึ่งนั่งจดโพยเพราะเด็กไทยคนหนึ่งแล้วเผลอเรียกชื่อผิดเป็นเด็กอินเดียแต่คนดูรู้ว่าใครอย่างที่2คือเบื้องหลังเพลงที่เด็กคนนั้นเลือกเล่นตอน10 ขวบมันคือเพลงที่ทำให้เจ้าของเพลงดังทั้งโลกโดยที่แทบไม่ได้เงินจากคนทำให้ดังเลยสักบาทซึ่งมันตรงกับสถานะของน้องเนเน่ตอนนี้เป๊ะๆนะฮะยอดวิวหลัก100 ล้านที่วิ่งอยู่ทุกวันคลิปดูปฏิกิริยาที่ผุดขึ้นวันละหลายช่องทั้งหมดนั่นยังไม่ใช่เงินสักบาทมันเป็นแค่คนรู้จักก้อนใหญ่ที่ลอยอยู่เฉยๆใครแปลงมันเป็นเพลงของตัวเองเป็นตั๋วคอนเสิร์ตเป็นอาชีพยาวๆได้คนนั้นถึงจะได้จริงใครแปลงไม่ทันเดี๋ยวก้อนนี้มันก็ลอยไปหาคนต่อไปเหมือนที่มันเคยลอยผ่านวงมังกรวงนั้นมาแล้วเมื่อ20 ปีก่อน